มื่อนี้ไปหากินใกล้บ้านแต่ว่ามื่อนี้วะเอาจงไว้หน่อยนึง เอาเบิร์ดโรดพ่อกันเด้อ เพราะมันสีน้ำหมด หากินใกล้บ้านแต่ว่ามื่อนี้วะเดี๋ยวเรียกจะได้เชิงของเดี๋ยวสองคือเขาโดนเลยหรอการไฟของเดียวครับมาหอดหนางานประมาณนี้ครับมาลุ้นกันครับว่าที่พ่อกับ3 ชุกเป็น2 ล่างเป็นตะไลวะมีอยู่ครับอีก1ตะวันเป็นตะไลวะยับไปอีกเลยครับเป็นแห้งๆสิบ่ไหลอยู่บ่สิบ่ไหลไปไกลอยู่บ่เงื่อนไหนใส่กันนึงก็ได้ครับพี่ว่าหันมีอยู่แต่ว่ามันนั่นผมอยากมันบ่ไหลอยากล่างมันพลิกกันนะแต่การว่า
เดี๋ยวมันกลับมาหรอครับมันนั่น นี่ร้านจะงามสร้างว่าคือบ่อนสู้มันเขาเจ้าตากเขาอยู่นะมันข้างทางคือบ่เป็นรักของเพิ่นมากกว่าพอว่ายืมก่อนมาสิกระทาขวดเขาไหมไม่พอมากวดซอยเพิ่นหน่อย เพิ่นเด็กแก่แล้วไม่หรอกเพิ่นว่าบ่ง่ายวะพ่อง่ายมาฟังข้างผีบ่กะว่ามันเต็มเป็นนาไปนะกวดออกจากร่างผมครับสิง่ายหันมาฟังข้างผีวันแต่นี่บ่ได้กวดหลาย
เอาล่างหน่อยออกได้พ่อบันโอ้ยสิบ่ได้จ่ายค่าแรงกันมาเนาะเรียนตมน้ำกันยังไงจะเป็นบวกด้วยพ่อคนข้างในคนเอาคุตักเซลอ่ะขายชิวอยู่แล้วครับอันไหนครับแม่นครับพ่ออยู่หรอกพ่อพอดีน่ะนั่นกับบ่เดนะครับไหมครับมันจะพ่อขาดกับบาสมหมอเนาะพ่อเดี๋ยวว่ายากเนี่ยเนาะว่าเติมใส่อีกกับมันขาดในตีมันยาก
ต้องเป๊กจักหน่อยเพราะอันยังเที่ยงเพราะไหนเป๊กก็บ่เที่ยงเหมือนได้เนาะเพราะไหนเป๊กก็บ่เที่ยงเหมือนนะต้องเป๊กจักหน่อยมือกันนิ่งขึ้นเนี่ยบาดเนี่ยเด้ลงเลยบ่พอต้องขาเพิ่นเนาะซ้ำนี่พอดีปาดง่ายเอ็นบ่พอบัวครับแล้วว่า3 ช่วงว่าท่านเดี๋ยวมันสิปาดว่าท่าน
จอดได้บ่พ่อใส่พอใส่บัดนี้อย่าเตะน้ำมันลงมาหักหลายน้ำนัวมันไหมน้ำนัวเด้นี่
ลงเลยบ่พอป่ะไม่ถ่าก่อนเบิดเลยเนาะพ่อของคุณจะเป็นบวกด้วยคุณปวดก่อนมาพอลงเบิดเลยมันวะเหลืออีกอยู่ครับสิได้ไล่เที่ยวเดียวเลยเตี้ยบัวครับสิเบิดนะครับก็ดีแล้วไปกวดเททางผู้นั้นบางโพดเบิดนะครับ
ครับแม่ แค่ประตู ครับผม